อนนี้เขาอยู่ข้างหลังนะครับและผมก็จะมากระโดดให้ถึงเส้นชัยโดยที่เขายิงผมอย่างนี้นะครับเป็นอุปสรรคนะครับโอ้ยเจ็บครับเจ็บอย่าโอ้ยตายเจ็บครับโอเคไปชมมันเดี๋ยววิ่งล่ะเฮ้ยกระโดดปุ่มกระโดดไม่ยอมกระโดดให้ไม่จริงไม่จริงมันต้องอย่างนี้เอ้ยเอาอีกแล้วทุกคนเห็นไหมครับว่าภาพปุ่มกระโดดมันกระโดดนะครับแต่ว่ามันไม่ยอมกระโดดให้ผมนะครับผมต้องกระโดดอย่างนี้นะครับห้ามกระโดดแบบตัวนี้นะดูเหมือนว่าอาร์มี่คงจะแบบเร็วมากๆนะครับเร็วเฮ้ยยาเฮ้ยสปาวพอยต์ไม่ได้สปาวพอยต์ไม่ได้ครับตายเลยทับได้หรอมันจะแบบคือโอ้ยคือมันแบบยังไงอ่ะคือมันมีข้อเสียก็คือว่าผมกระโดดไปแล้วยังไงเดี๋ยวปั๊มให้สปาวพอยต์ได้ก็นะเวลาผมกระโดดไปชอบไกลพอมาตกปุ๊บก็จะเริ่มต้นใหม่มันเป็นอะไรที่หัวร้อนนะครับผ่านละเชิบโอเคเชิบเอ้ยลองพูดเลยสปาวพอยต์ได้ยังสปาวอะไรตั้งนานแล้วโอ้โหตายเลยมันยากนะสำหรับเครื่องนี้อุ้ยแหลกเฮ้ยแป้นพิมพ์อ้าวสปาพอยไม่ได้ดินี่ไงมีแค่เนี้ยไม่ได้เหรอเอ้าแหลกเป็นไรผมกำลังกินน้ำอยู่เลยนะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยแหลกเฮ้ยอย่ายิงอุ้ยเป็นที่อะไรที่ทำไมมีแอดคนเดียวที่สปาวพอยต์ได้เป็นงั้นแหละสำหรับไมค์ครับมันขี้โกงเฮ้ยเกือบโอ้โหยิงนี่ปุ๊บเฮ้ยปุ๊บยิงโดนโอ้โหบอกแล้วแอดเป็นนักแม่ธนูไม่เกี่ยวไม่ใช่หมายถึงใครก็โหดเป้ามันใหญ่ไปลิสแบนมีอาโซลิสแบนแท้แล้วแต่ถ้าทำเอฟเฟกต์เสียงแบบกระจกแตกเหมือนพี่เขาได้นะเสียงแบบยังไงอะเวลาทำอะไรผิดอะไรเงี้ยนั่นแหละทำไม่เป็นเดี๋ยวแป๊บนึงครับท่านผู้ชมเวลาตายก็เปิดเพลงโอเคมาต่อกันหน่อยนะครับอันนี้ผมตัดคลิปผ่านแล้วแต่ตามเป็นคนยิงลองคนดูเดี๋ยวจะดูว่าไม่มีแค่นั้นโอ้โหหน้าจอแอดสักชุดก่อนขอบคุณนี่เลยขอบคุณ3 ดอกดับนะธนูเนี่ยก็อัมเกียนนี่ยังพันเดินไปไหนเลยอัมจริงละได้โอเคไปแล้วให้10 บาทได้ไหมฮะไม่เป็นไรมาแล้วตั้งหายไปไหนช็อตหลอดชึบเฮ้ยลื่นเอาเกียร์อีกแล้วตกไปแบบหน้าด้าน
กระโดดไปแล้วนะ โอ้ย ให้เป็นคนยิงข้ามั่งธนูจะฆ่ามันเด็กมันจะได้ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวโทษทีนะนี่พี่มีชุดเกราะเนาะ ยังไงอ้ำก็ตายเพราะผมแม่นธนูอยู่แล้ว เฮ้ย ต้องเป็นจ กู ริง ยังไม่ทันวิ่งไปไหนเลยมาดูเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว อ้าวเอาพอยไว้ข้างบนอีกต่างหาก เย้ถึงแล้ว ไม่ใช่แล้วอ้าวอ้ำปินเหรออ้ำยังตกมาไม่ถึงไหนเลย เดี๋ยวสปาวพอยต์ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ้าวมันวิ่งกัน3 คนนี่แบบเนี้ย POINT กูเล่นเกมบ่อยตัวเลยพิมพ์ถูกไปแล้ว ต่อให้เลยอ่ะ ไม่ต้องต่อหรอกกดไม่เต็มไม่ต้องต่อให้รอดมันเก่งอยู่แล้ว พอได้ ห้ามสปาวพอยต์ใช่ปะ กระเป๋าได้ เอ้ยฮะ ห้ามสปาวพอยต์ใช่ปะ ก็แล้วแต่ นั้นไม่สปาวเพื่อการไม่ขี้โกง ห้ามตกนะ เฮ้ยมันไม่วิ่ง ยังไม่ทันยิงเลย เฮ้ยมันต้องวิ่งเอ้ย โหประสดหน้าเลยครับ กระโดดแบบติดโจ้ ตึ๊ดโจ้อุ้ยเลยครับปุ๊บ ปึ๊บ แกล้งนะครับท่านผู้ชม ฮะ อันนี้ผมแกล้ง เก่งอะไรเฮ้ย โดนมา ห โดนมา จอ โดนมา เกลียดหน้าจอมากเลย โอ้โหมันไกลเกันไปมาตรงนั้นเฮ้ย หนูพลาดเองหนูขาดไปซะใครเลย อย่าของหาย วิ่งแล้ว ของหายจะยิงยังไงเรา ฮะ ของหาย มันมีอยู่หลังโพเดียม อ๋อใช่โอ้ธนูมี กระโดดลงไปนะ ธนูมีดอกเดียวแล้วนะอ้ำเอ้ยธนูมีแค่อันเดียวนะ ทำไม หมดแล้ว อะไรมันเหลือตั้ง36 อัน ธนูนะ เออ ทำไมมีอันเดียวอ่ะน่ะอันเดียวอันเดียว ไหนดูดิมึงดิโหมึงกดค้างมาตอนมึงหยิบมา อันเดียว มันมีตั้ง36 อัน นี่อันเดียวเนี่ย โอ้โถอะไรทีมีตั้ง36 อันทำหายหมดเลย ทำอะไรหรอ ก็มึงกดค้างอ่ะ ไม่ได้กดค้าง อย่ามาเถียง อ่ะดูคลิปอ่ะเดี๋ยวค่อยดู เอ้ยจับจบ มันต้องมีสีเขียวขึ้น อุ้ยเขียวมาก โอ๊ยนี่ไง เดี๋ยวก็มึงเสริมเกาะก่อน มีเติมเกาะด้วย เกาะเป็นร้อยเลยพร้อมแล้วพร้อม เดี๋ยวเกาะอัมก็หายหรอก ไม่ได้ไอ้สัตว์ เกาะอัพก็เยอะดีกว่า กูทำไม่ได้ เติมค้างครับผมเอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับจะกินเป็นไงบ้างครับ ห่วยครับ ปุ๊บคลิปเลยนะครับ